ต่อไปนี้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะพบกับช่องเรื่องสตอรี่ด้วยค่ะเบิ้งฝ่าเบิ้งฝนนะคะพี่น้องตอนนี้ร่มพายุค่ะสไลเดอร์ก็เอาไว้อยู่แล้วค่ะปุ้นนี่ค่ะสภาพไหมค่ะต้องแรงแบบนี้เลยค่ะพี่น้องตอนยังอยู่แล้วตอนมาท่านลงคลองกับว่าเป็นจังใดเด้บาดนี้พายุถล่มพี่น้องพายุถล่มของแท้งั้นสู้ลงเช่าของแล้วเราเป็นจังได้บาทนี่ตอนมาท่านลงของบ่อตกพี่น้องเอ้ยจับเป็นก่อนโอ้ขัดแท้นี่ค่ะสภาพไหมค่ะพายุดูบนน้องบาทเนี่ยรักขาเป็นอยู่บอนให้เบิ่งเราเด้อค่ะนี่ละค่ะชีวิตแม่ค่ะตลาดนัดน้องเอ้ย
กยามโตบ่ สู้ไหม สู้ตาย สู้ตายเลยเหรอ สู้ของแท้เลยเนี่ย สู้ตาย โอ้ยเนอชีวิต ชีวิตแม่ค่ะ ตลาดนัดเบิงเราเด้อพี่น้องเลยนี่แหละค่ะ พี่แอนก็เก็บแล้วแท้ผู้ว่าสิเร็วกับซาก็มูผู้ว่าซาก็เร็วก็มูละบาทเนี่ยขนาดสไลเดอร์พนันพี่น้องเก็บประทันนี่ค่ะสไลเดอร์เก็บประทันกล่องแบบนี้เลยค่ะหันไปทั้งฝุ่นพี่น้องหันไปทั้งในเมืองฝ่าแจงจังปางโอ้ยเอาน้ำมาละบัดนน้ำโฮงละบัดนพี่น้องแต่ว่าทางฝุ่นแดดออกเต้ยฝุ่นนี่ให้เบิ่งแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเมื่อนี้โดนพายุถล่มจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเรื่องสตอรี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆน้ำเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ